อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่เพื่อนทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 4นะครับนอนไม่ได้เลยครับถุงนอนนะครับ2 ผืนเต็นท์เปียกน้ำหมดเลยครับ เรียบร้อยนะครับผมน้ำเข้านะครับข้างล่างเต็นท์ผมก็เอาไฟชีตมากางนะครับแต่ว่ากันน้ำไม่ได้เลยครับเพราะว่าผมเอาไฟชีตมากางข้างล่างแล้วก็มันมีเหลื่อมออกมานะครับแล้วก็น้ำฝนมันตกลงมาใส่ไฟชีตแล้วก็ดันเข้ามาในเต็นท์นะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวสักพักต้องตื่นขึ้นมาต้มกาแฟกินกันนะครับสุดยอดเลยไม่ได้หลับได้นอนกันนะครับขอโทษด้วยนะครับกางเกงเปียกหมดนะครับเสื้อก็เปียกนะครับต้องเอาเสื้อกันหนาวมาใส่เรียบร้อยโอเคครับไข่แล้วอ่ะมีใครแล้ว นี่
เอาน้ำมันมานี่ก่อนกินน้ำมันกรอบตรงนี้ไม่ไปไหนเอาน้ำมันเดี๋ยวขาหน่อยมันก็รวมถึงกุ้งมาแล้วเอาลงไปก่อนเนาะดีก็อย่างนี้แล้วก็ล้างให้รวมกัน มีห้องพี่เหรอ ก็รวมมาเลยนะ เนี่ยกระเป๋านี่ก็มีโคน้ำพี่ดีไม่ว่ากันเนาะเอาละต้องแยก
เกิดมามันน่าเป็นคนเหมือนพี่เหรอพี่หนาน้ำเลี่ยมได้ก็พี่เกิดมาเป็นคนอ่ะพี่เกิดมาเป็นเลี่ยมอ่ะพี่ยอ รอบหน้าไม่กว่านี้รอบหน้าไม่กว่า เป็นสี่อะ ฮะ เป็นสี่อะ เปลี่ยนที่นะถ้าเขาบอกเปลี่ยนมันหม่วนเลยหรอ แต่ถ้าเกิดมันมีฝ่ายแม่เข้าห้องด้วยแบบทั้งคืนอะ ไม่ตีนี่มันเลยไม่ตีที่เขาไปเขาแล้วมั้งเหรอเอาหน้าแป้นหรอเสื้อนุ่มหน้าผมตัวไหนไปมั้ง เร็วๆนี้ วานี่ถ้าไปส่งทุกทีนี่ได้มาแล้ววา มาแล้ว เนียนเนาะ คุยเขาพูดที่ว่า11 โมงอ่ะเพราะว่าบ่ายโมงอ่ะเดินจะคมมีรับอ่ะอู้ละ ให้เบาว่าน้ำหมื่นโอเค